ว่าคุณใช้ AI ยังไม่เป็น 1. ถาม AI แบบสั้นมากทำให้ AI ตอบแบบตื้นๆ 2. ใช้ AI แค่สรุปงานการบ้านแทนที่จะใช้มันช่วยคิดวิเคราะห์หรือสร้างไอเดีย 3. ไม่รู้จัก prompt structure เช่น role context task 4. เชื่อคำตอบของ AI ทันทีโดยไม่ตรวจสอบ 5. ไม่รู้ว่า AI มีข้อจำกัดเช่น hallucination หรือ bias งานวิจัยเรียกสิ่งนี้ว่า AI literacy อยากรู้ว่า AI สกิลของคุณอยู่ระดับไหน ลองวัดได้ที่ Horizon AI ค่ะ